ถ้าวันนี้บริษัทเครื่องดื่มยักษ์ใหญ่อย่างโคคาโคล่าหายไปเราก็ยังมีเป๊ปซี่ถูกไหมครับถ้าบริษัท Apple นั้นหายไปเราก็ยังคงมี Samsung อยู่แต่ถ้าบริษัทที่ชื่อว่า ASML หายไปจากแผนที่โลกของเราในวันนี้เทคโนโลยีเกือบทุกอย่างที่เราใช้จะหยุดชะงักลงทันทีครับและมนุษยชาติเราอาจต้องย้อนเวลาถอยหลังกลับไปเป็นนับทศวรรษคำถามคือทำไมบริษัทจากเนเธอร์แลนด์เพียงบริษัทเดียวถึงมีอำนาจเหนือมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนได้และอะไรคือเทคโนโลยีที่ยากจนไม่มีใครในโลกนี้สามารถลอกเลียนแบบได้วันนี้เราจะไปรู้จักกับช่างพิมพ์ที่รวยที่สุดในโลกกันครับย้อนกลับไปในปี 1984 ครับ ASML เริ่มต้นจากการเป็นโปรเจกต์ร่วมทุนเล็กๆระหว่างบริษัทฟิลิปและ ASM International เชื่อไหมครับว่าตอนนั้นพวกเขาต้องทำงานกันในห้องใต้ดินที่ทั้งแคบและมีน้ำรั่วซึมครับในยุคที่บริษัทยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นอย่างนิคอนหรือแคนนอนกำลังครองโลกขยับไปทางไหนก็ไม่มีใครเชื่อว่าทีมงานในห้องใต้ดินนี้จะสู้ยักษ์ใหญ่ได้เลยครับในยุคนั้นโลกใช้เทคโนโลยีลิโทกราฟีหรือการใช้แสงส่องผ่านแผ่นหน้ากากแมสเพื่อพิมพ์วงจรลงบนแผ่นซิลิคอนครับเหมือนกับการอัดรูปภาพในสมัยก่อนแต่ในขณะที่คนอื่นเลือกพัฒนาตามทางสายเดิมครับ ASML กลับเลือกเดินหน้าเข้าหาเทคโนโลยีที่ทุกคนในวงการต่างสบประมาทและบอกว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้และนั่นเองครับคือจุดเริ่มต้นของการเดิมพันครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วิศวกรรมมนุษย์ครับหัวใจสำคัญที่ทำให้ ASML กลายเป็นผู้ผูกขาดแต่เพียงผู้เดียวในโลกนี้คือเทคโนโลยี EUV ครับหรือ Extreme Ultraviolet ลองจินตนาการตามผมนะครับถ้าคุณต้องวาดรูปขนาดจิ๋วที่เส้นวาดแต่ละเส้นนั้นมีขนาดห่างกันเพียงไม่กี่นาโนเมตรซึ่งมันเล็กกว่าขนาดของเชื้อไวรัสเสียอีกครับแสงปกติในโลกนี้จะไม่สามารถทำได้เลยเพราะคลื่นแสงนั้นมีขนาดใหญ่เกินไปครับ ASML จึงต้องใช้แสงระดับนาโนอย่างเทคโนโลยี EUV นี้ซึ่งมีความยาวคลื่นแสงที่สั้นกว่ามากเข้ามาแทนที่ครับแต่มันก็มีอุปสรรคชิ้นใหญ่อยู่ครับเพราะแสง EUV นั้นมันอ่อนไหวมากครับมันถูกดูดกลืนโดยทุกสิ่งที่อยู่บนโลกไม่ว่าจะเป็นอากาศที่เราหายใจดังนั้นทุกอย่างในเครื่องจักรนี้จึงต้องทำงานในสภาวะสุญญากาศที่สุดเท่านั้นครับและพวกเขาผลิตแสงนี้ขึ้นมาได้อย่างไรใช่ไหมครับวิธีการสร้างก็น่าทึ่งจนน่าขนลุกเลยครับพวกเขาต้องใช้เลเซอร์กำลังสูงยิงใส่กรดดีบุกล้อมเหลวขนาดจิ๋วที่กำลังตกลงมาด้วยความเร็วสูงครับโดยต้องยิงให้แม่นยำซ้ำๆถึง 50,000 ครั้งต่อวินาทีเพื่อให้ดีบุกนั้นระเบิดกลายเป็นพลาสมาและปล่อยแสง EUV ออกมาครับนี่ไม่ใช่แค่วิศวกรรมธรรมดาแล้วครับแต่มันคือวิทยาศาสตร์ที่ล้ำหน้าที่สุดของโลกของเราณตอนนี้ครับเครื่อง EUV แค่เครื่องเดียวนะครับประกอบด้วยชิ้นส่วนระดับ Masterpiece กว่า 100,000 ชิ้นครับแน่นอนว่า ASML ไม่ได้ทำขึ้นมาเองทุกชิ้นแต่พวกเขาทำการสร้างระบบซัพพลายเออร์ที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาครับยกตัวอย่างเช่นชิ้นส่วนเลนส์และกระจกเงาที่แม่นยำที่สุดในโลกครับจากบริษัทซีสประเทศเยอรมนีครับความแม่นยำของเลนส์นี้เปรียบเลยได้ว่าถ้าเราขยายขนาดของเลนส์นี้ให้ใหญ่เท่ากับประเทศเยอรมนีทั้งประเทศรอยนูนหรือสิ่งกีดขวางที่สูงที่สุดบนผิวเลนส์นั้นจะมีความสูงไม่เกิน1มิลลิเมตรเพียงเท่านั้นครับซึ่งถือว่าเล็กมากความละเอียดระดับนี้แหละครับที่ทำให้คู่แข่งท้อแท้เพราะการที่ใครสักคนคิดจะลอกเลียนแบบหรือสร้างเครื่องจักรมาแข่งกับ ASML คุณไม่ได้แค่ต้องสร้างบริษัทขึ้นมาเพียงบริษัทเดียวครับแต่คุณต้องลงมือสร้างซัพพลายเออร์ระดับโลกในห่วงโซ่อุปทานนี้ขึ้นมาใหม่ทั้งระบบซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้เวลาและเงินทุนมหาศาลจนแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลยครับเมื่อ ASML กลายเป็นเจ้าเดียวในโลกที่กุมเทคโนโลยีนี้ไว้พวกเขาจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะกลายเป็นหมากตัวที่สำคัญที่สุดในสงครามภูมิรัฐศาสตร์และเทคโนโลยีของโลกครับรัฐบาลสหรัฐถึงขั้นออกคำสั่งห้ามไม่ให้ ASML ขายเครื่อง EUV นี้ให้กับประเทศจีนเด็ดขาดครับเพราะต่างคนต่างรู้ดีว่าถ้าจีนไม่มีเครื่องนี้นะครับจีนจะไม่มีวันผลิตชิปที่ล้ำหน้าทันสมัยที่สุดในโลกได้นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม ASML นะครับจึงไม่ใช่แค่บริษัทขายเครื่องจักรธรรมดาครับแต่คือความมั่นคงระดับชาติของกลุ่มประเทศตะวันตกไปแล้วครับและในปี 2026 นี้มนุษยชาติกำลังก้าวข้ามขีดจำกัดไปอีกขั้นสู่ยุค High NA EUV ครับเครื่องพิมพ์ชิปรุ่นใหม่
ที่ล่าสุดราคาพุ่งทะลุไปกว่า$350 ล้านสหรัฐตกราคาอยู่ที่หมื่นกว่าล้านบาทไปแล้วครับซึ่งเครื่องจักรปีศาจเครื่องนี้แหละครับที่จะพามนุษย์เราเดินทางไปสู่ยุคชิประดับ2นาโนเมตรหรือต่ำกว่านั้นสำเร็จได้จากห้องใต้ดินที่ไม่มีใครสนใจในวันนั้นสู่การเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในทวีปยุโรปในวันนี้ครับ ASML ได้พิสูจน์ให้โลกได้เห็นแล้วครับว่าความอดทนในการวิจัยและพัฒนาจัดเต็มแนวนวัตกรรมที่ยากที่สุดคือกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนโลกของเราครับตราบใดที่มนุษย์เรายังต้องการ AI ที่ฉลาดล้ำลึกขึ้นเรื่อยๆหรือสมาร์ทโฟนที่แรงและเร็วขึ้นเรื่อยๆโลกก็ยังต้องพึ่งพาแสงสว่างเล็กๆจากเครื่องจักรของ ASML ต่อไปอย่างปฏิเสธไม่ได้ครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าวันหนึ่งในอนาคตจะมีมหาอำนาจหรือบริษัทไหนมาโค่นยักษ์ใหญ่อย่าง ASML ตัวนี้ลงได้ลองคอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะครับกระผมนัดจาก ID Group Channel ครับถ้าท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ให้กับ Channel ของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ